สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง AA อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเรามาทำสีนะครับทำสีตัวคอนโซลรถนะครับหลายท่านนะครับหลายคนเลยเวลาทำเนี่ยมันมักจะมีปัญหานะครับเช่นสีไม่ติดมั่งหรือว่างานชิ้นงานมันไม่เนียนก็คือมันเรียบเกินไปนะครับในคลิปนี้มีคำตอบเลยครับก็คือเจ้าซิลิโคนออฟหรือตัวไล่คราบน้ำมันนะครับเหตุที่ต้องใช้เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยชิ้นงานเราเนี่ยเลอะคราบน้ำมันพอเลอะคราบน้ำมันเสร็จปั๊บสีมันจะไม่เกาะนะครับพอสีไม่เกาะมันก็อยู่ไม่ค่อยทนเท่าไหร่หรือไม่ก็เวลาพ่นมันก็จะเป็นเม็ดๆนะครับงานก็จะไม่ค่อยสวยครับเพราะฉะนั้นเอาไว้เจ้าซิลิโคนออฟนี่แหละมาคลุกผ้าแล้วก็เช็ดเช็ดเป็นการรีมูฟซิลิโคนนะครับเป็นการรีมูฟไอ้พวกคราบน้ำมันซึ่งมันทำให้สีไม่ติดตอนนี้เรารีมูฟเสร็จไปอันหนึ่งแล้วนะครับอันนี้ต่อเนาะเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือช่วงนี้ครับน้ำยาช่วยยึดเกาะของพวกนี้มีขายตามร้านทำสีนะครับก็ใส่กาพ่นเลยครับหลังจากนั้นนะครับก็เริ่มทำสีกันเลยนะครับหลังจากพ่นสีดำด้านเสร็จแล้วนะครับมันจะออกดำๆแบบด้านๆนิดหนึ่งอาจจะดูไม่ค่อยกลืนกับรถเท่าไหร่นะครับอยากให้เงาหน่อยๆนะครับแต่ไม่เงาแวบแบบไอ้สีข้างนอกอันนั้นเราก็ต้องมีวิธีพ่นนะครับใช้เคลียร์กระป๋องก็ได้ครับหรือใช้ทูเจก็ได้จะ
สั่นนะครับเขย่าสีเขย่าให้ดีเลยนะครับเสร็จแล้วพ่นนี้ครับห่างๆให้มันเป็นละอองฟุ้งลงไปนะครับครับหลังจากเราพ่นเคลียร์ด้วยเทคนิคนี้แล้วนะครับเนี่ยงานที่ได้นะครับจะประมาณนี้จะไม่เหมือนพ่นเคลียร์แบบทั้งปืดเพราะมันจะเป็นหนาไปเลยอันนี้มันจะลักษณะเป็นเม็ดๆนะเนี่ยครับก็ดูกลมกลืนหน่อยนะครับไม่ฉูดฉาดไม่โดดเด่นไปมากนักก็ลองทำดูครับนะเล่นภาษาDIY ไปเรื่อยนะครับหลังจากทำสีเรียบร้อยนะก็มาประกอบกับอันนี้ครับเนี่ยถ้าเราเคลือบเงาแบบเงาวิ่งนะฮะมันจะไม่ค่อยเข้ากับคอนโซลเท่าไหร่นะครับมันจะดูกระโดดไปนะเนี่ยอันนี้นะครับเนี่ยถ้าเป็นแบบพ่นสไตล์นี้นะครับความคิดส่วนตัวผมนะพ่นสไตล์นี้ก็โอเคอยู่มันจะดูกลมกลืนหน่อยนะพอทาพวกน้ำยาขัดเงาอะไรหน่อยแล้วดูโอเคดูกลืนนะครับดูไม่โดดมากนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับก็เหตุที่ไม่ได้ซื้อใหม่เพราะว่าบางทีมันอะไรบางชิ้นมันหายากนะครับไม่ค่อยมีนะฮะมีหรือมีก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าแค่ทำสีนิดหน่อยคงเราทำเองได้เราก็ทำเองครับสนุกด้วยครับอีกอย่างนะครับขอบคุณครับ